ก่อนที่จะลงลึกถึงกรณีความทรงจำในอดีตชาติหรือการระลึกชาติของผู้คนหลากหลายเราไปสำรวจจุดเริ่มต้นอันแท้จริงของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของแนวคิดเรื่องการกลับชาติมาเกิดใหม่ซึ่งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันยาวนานและลึกซึ้งอย่างมากโดยมีปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมและโครงสร้างความเชื่อหลากหลายทั่วโลกมาตั้งแต่ในยุคโบราณเช่นยุคปุราณะของอินเดียคัมภีร์ศาสนาฮินดูได้พูดถึงปุณรชันมะหรือการเกิดใหม่และปุณรมฤตุซึ่งหมายถึงการตายซ้ำเป็นแนวคิดที่ได้รับการพัฒนาขึ้นในวัฒนธรรมตะวันออกยุคแรกความเชื่อของกลุ่มพาแกนในวัฒนธรรมกรีกโบราณยุคก่อนโซกราตีสนักบวชเซลติกเป็นต้นส่วนในศาสนาพุทธการระลึกชาติหรือปุพเพนิวาสานุสติญาณคือความสามารถในการระลึกถึงชาติภพในอดีตของตนเองซึ่งอาจเกิดจากการฝึกฝนสมาธิจนจิตมีกำลังสูงหรืออาจเกิดจากกำลังทางจิตที่สั่งสมมาจากอดีตชาติการระลึกชาติในศาสนาพุทธนั้นพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าการระลึกชาติเป็นเรื่องจริงพระองค์เองก็ทรงระลึกชาติได้และยังทรงสอนให้พระสาวกเจริญสมาธิเพื่อระลึกชาติด้วยการระลึกชาติแสดงให้เห็นถึงผลของกรรมในทุกชาติที่จะส่งผลต่อภพชาติต่อไปทั้งยังช่วยเตือนสติให้ไม่ประมาทเมื่อเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ก็จะเกิดความเบื่อหน่ายและมุ่งแสวงหาทางพ้นทุกข์แม้การระลึกชาติจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์แต่ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมเป้าหมายที่แท้จริงคือการดับทุกข์หลุดพ้นจากวัฏสงสารด้านการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันมีการสำรวจอย่างจริงจังและได้รับการยอมรับในผลการพิสูจน์หาข้อเท็จจริงที่ไม่อาจโต้แย้งใดๆได้อีกโดยเริ่มจากวิลเลียมเจมส์ในศตวรรษที่ 20และการทดลองและวิจัยในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาในโลกตะวันตกและผู้บุกเบิกการวิจัยเรื่องอดีตชาติดร.เอียน สตีเวนสันจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชั้นสูงในช่วงทศวรรษ 1950 เขาเริ่มให้ความสนใจกับปรากฏการณ์ทางจิตที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำในอดีตชาติดร.สตีเวนสันได้ศึกษากรณีเด็กกว่า 2,500 รายและสามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้ในประมาณ 1,200 กรณีเขาได้ปูทางให้กับนักวิจัยรุ่นหลังและทำให้การศึกษาความทรงจำในอดีตชาติเป็นที่ยอมรับมากขึ้นในแวดวงวิทยาศาสตร์และจิตวิทยายกตัวอย่างเรื่องแรกเป็นกรณีศึกษาจากดร.เอียน สตีเวนสันซึ่งมีชื่อเรื่องว่าปานเรื่องราวของเด็กหญิงชื่อเมียซึ่งเกิดในชุมชนชนบทนอกเมืองย่างกุ้งประเทศพม่าวัฒนธรรมในพม่าซึ่งได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งจากพุทธศาสนามีความเชื่อในเรื่องการกลับชาติมาเกิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แท้จริงอย่างไรก็ตามในกรณีของเมียครอบครัวของเธอไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องราวของลูกสาวมากนักในประเทศพม่าที่ผู้คนส่วนใหญ่มีความเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดตามหลักพุทธศาสนามีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับเด็กหญิงที่รู้จักกันในนามเมียซึ่งเรื่องราวนี้ถูกบันทึกไว้เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจของดร.เอียน สตีเวนสันผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาความทรงจำจากชาติปางก่อนย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีก่อนการเกิดของเมียคุณยายของเธอเสียชีวิตด้วยโรคไตในวัย 68 ปีช่วงเวลาที่คุณยายเสียชีวิตแม่ของเมียได้ทำพิธีกรรมตามความเชื่อที่สามารถส่งสัญลักษณ์จากร่างผู้ตายไปยังชาติภพใหม่ได้โดยเธอใช้เขม่าวควันแต้มเครื่องหมายไว้ที่ข้อเท้าทั้งสองข้างของคุณยายพร้อมกล่าวคำอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณของคุณยายกลับมาเกิดในครอบครัวอีกครั้งต่อมาไม่นานคุณแม่ของเมียเริ่มฝันเห็นคุณยายหลายครั้งในฝันนั้นคุณยายขอร้องอย่างย้ำๆว่าต้องการกลับมาอยู่ด้วยอีกครั้งแม่ของเมียตอบปฏิเสธในตอนแรกแต่เมื่อความฝันเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆเธอก็ยอมตอบตกลงหลังจากนั้นฝันเหล่านั้นก็หายไปทันที1 เดือนให้หลังเธอตั้งครรภ์เมียเด็กหญิงที่เกิดมาพร้อมกับสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือมีปานแปลกๆอยู่ที่ข้อเท้าทั้งสองข้างตรงกับตำแหน่งที่คุณแม่เคยแต้มเขม่าวควันไว้บนร่างคุณยายปานเหล่านี้เลือนหายไปเมื่อเมียเติบโตขึ้นแต่ความแปลกประหลาดไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเมื่อเมียอายุได้1 ขวบครึ่งเธอเริ่มพูดถึงครกตำยาซึ่งเป็นของใช้ที่คุณยายเคยใช้ประจำและเมื่ออาของเธอได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าเมียกลับแนะนำให้ใช้ครกนั้นตำสมุนไพรเพื่อรักษาทั้งที่เธอไม่มีทางรู้ว่าคุณยายเคยใช้ครกดังกล่าวในการทำยาในวัย 2 ขวบเมียเริ่มถามหาของมีค่าของเธอเช่นเครื่องประดับและต่อว่าครอบครัวว่าใช้เงินที่เธอทิ้งไว้จนหมดความจริงคือคุณยายเคยเป็นผู้หญิงฐานะดีแต่หลังจากเธอเสียชีวิตครอบครัวตกอยู่ในสภาวะลำบากเมียซึ่งยังเป็นเพียงเด็กเล็กไร้เดียงสากลับพูดถึงเรื่องราวนี้ได้อย่างถูกต้องพฤติกรรมของเมียก็ชวนให้ประหลาดใจเธ
อมักนั่งกินข้าวโดยยกขาขึ้นบนเก้าอี้ซึ่งเป็นท่าทางเฉพาะที่มีเพียงคุณยายเท่านั้นที่เคยทำนอกจากนี้เธอยังเรียกพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ด้วยชื่อจริงไม่ใช่คำเรียกตามธรรมเนียมซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดวิสัยของเด็กในวัฒนธรรมนี้สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือเมียเรียกเพื่อนบ้านคนหนึ่งว่าดาวหมื่นจีซึ่งแปลว่าคุณนายหมื่นจีซึ่งเป็นคำที่มีเพียงคุณยายเคยใช้และเธอยังเรียกญาติคนหนึ่งที่มาเยี่ยมบ้านในสงครามโลกครั้งที่2ว่าเบบี้ซึ่งเป็นชื่อเล่นที่มีเพียงคุณยายเท่านั้นที่เคยใช้ครอบครัวของเมียซึ่งไม่เคยให้ความสนใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดมาก่อนเริ่มรู้สึกอึดอัดกับความทรงจำชาติปางก่อนที่เมียพูดถึงพวกเขาเริ่มพยายามหาวิธีทำให้เมียเลิกพูดถึงเรื่องเหล่านี้โดยมีความเชื่อกันว่าการให้เด็กกินไข่จำนวนมากจะช่วยให้ลืมความทรงจำในอดีตชาติได้เมื่อเวลาผ่านไปเมียค่อยๆพูดถึงเรื่องในอดีตน้อยลงแต่ความทรงจำเหล่านั้นยังคงหลุดออกมาในช่วงที่เธอมีอารมณ์อ่อนไหวเรื่องราวของเมียจึงเป็นหนึ่งในกรณีที่น่าอัศจรรย์มากที่สุดที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องที่2จากกรณีศึกษาของดร.เอียนชื่อคานเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นและแปลกประหลาดของอาเมดชายผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จแห่งเมืองอาดานาทางตอนใต้ของตุรกีอาจฟังดูเหมือนนิยายแต่กลับเป็นเหตุการณ์จริงที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความลึกลับของชีวิตหลังความตายอาเมดชายผู้มีทุกอย่างในชีวิตทั้งภรรยา2 คนธุรกิจในคลับและเบเกอรี่ที่สร้างรายได้มหาศาลเขาใช้ชีวิตในบ้านหลังใหญ่ทานอาหารหรูหราและแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาแพงแต่เรื่องราวที่น่าสะพรึงเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 1962 เมื่ออาเมดเดินทางไปอิสตันบูลเพื่อตามหานักร้องหญิงมาทำงานในไนท์คลับของเขาที่นั่นเขาได้พบกับนักร้องสาวมากความสามารถและตัดสินใจจ้างเธอทันทีหลังจากนั้นไม่นานเขาเดินทางกลับอาดานาด้วยเครื่องบินในวันที่ 8 มีนาคม 1962 แต่เครื่องบินลำนั้นประสบอุบัติเหตุตกกลางเทือกเขาโทรอสที่ปกคลุมไปด้วยหิมะข่าวเครื่องบินตกสร้างความสะเทือนใจแก่ทุกคนในอาดานาในตอนแรกมีการสันนิษฐานว่าผู้โดยสารทั้งหมดเสียชีวิตทันทีแต่เมื่อทีมกู้ภัยเดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุพวกเขาพบว่าผู้โดยสารบางคนรอดชีวิตจากแรงกระแทกทว่ากลับเสียชีวิตจากความหนาวเย็นในเวลาต่อมาศพของอาเมดถูกพบในจุดที่ห่างไกลจากจุดตกหลักและเกิดความผิดพลาดในการระบุร่างของเขาในครั้งแรกน้องชายของเขาซึ่งไม่อาจทนดูศพของพี่ชายได้ขอเพียงดูเสื้อผ้าและยืนยันว่าเป็นของอาเมดแต่ความจริงคือศพนั้นไม่ใช่เขาร่างของอาเมดยังคงอยู่บนภูเขาและค้นพบต่อมาในภายหลังจึงได้รับการฝังอย่างเหมาะสมเพียง2 สัปดาห์หลังโศกนาฏกรรมหนึ่งในหญิงสาวในอาดานาที่เคยเห็นอาเมดที่ไนท์คลับให้กำเนิดลูกชายชื่อคานเด็กชายที่มาพร้อมกับเรื่องราวแปลกประหลาดที่สุดในชีวิตครอบครัวนี้ตั้งแต่เด็กคานมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากพี่น้องทั้ง14 คนของเขากลัวเครื่องบินอย่างรุนแรงเพียงแค่ได้ยินเสียงก็จะวิ่งหนีไปหามารดาหรือหลบซ่อนด้วยความหวาดกลัวและเมื่อเขาเริ่มพูดได้คำพูดแรกๆของเขากลับสร้างความตกตะลึงแก่ครอบครัวแม่คนนี้ไม่ใช่แม่แท้ๆของผมพาผมไปหาแม่จริงๆกับภรรยาของผมเถอะคานพูดประโยคนี้ซ้ำๆพร้อมบอกว่าชื่อจริงของเขาคืออาเมดและเล่าเรื่องชีวิตในอดีตที่น่าทึ่งเขาพูดถึงไนท์คลับการบริหารเบเกอรี่รวมถึงเหตุการณ์เครื่องบินตกที่ทำให้เขาเสียชีวิตจากความหนาวเย็นข้อมูลเหล่านี้ตรงกับชีวิตของอาเมดอย่างไม่น่าเชื่อเมื่ออายุเพียง3 ขวบคานสามารถระบุชื่อญาติของอาเมดได้อย่างถูกต้องเขายังแสดงความผูกพันกับลูกๆและภรรยาของอาเมดโดยเฉพาะภรรยาคนแรกเขามักแอบไปบ้านของเธอและยืนยันว่านั่นคือภรรยาของเขาความแม่นยำของคานถึงขั้นที่นักวิจัยชื่อดังอย่างดร.เอียน สตีเวนสันต้องเข้ามาศึกษากรณีนี้เต็มไปด้วยรายละเอียดที่ยากจะปฏิเสธเช่นการบอกถึงการแลกนาฬิกาข้อมือการขายถาดเพื่อซื้อตั๋วฟุตบอลและเหตุการณ์ส่วนตัวอื่นๆที่ไม่มีใครรู้เรื่องราวของอาเมดและคานกลายเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่ละเอียดและน่าพิศวงที่สุดในโลกของการศึกษาการระลึกชาติมันไม่ได้เป็นเพียงการถามคำถามที่สำคัญเกี่ยวกับกระบวนการหลังความตายเท่านั้นแต่ยังทำให้เราต้องหันกลับมาทบทวนว่าชีวิตและจิตวิญญาณของเรานั้นมีความซับซ้อนเพียงใดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ